ดีค่ะวันนี้เราอยู่ในเกมที่ต้องคราฟของบนแพแห่งนี้เรารู้สึกว่าเราจะเป็นเจ้าของแพนี้นะมั้งที่จะต้องหาของเพื่อสร้างแพแล้วก็ต้องระวังไอ้ฉลามด้วยไม่รู้เรายังไม่เคยโดนฉลามมันกัดนะทำเหนื่อยอยู่คนเดียวไอ้ตัวที่อยู่บนแพมันก็สบายไปเลยเดี๋ยวเราต้องเอาใบไม้มาใส่นี่ว่าเฮ้ยยังขาดอีก2 ใบเอาไอ้ตรงนี้ดีกว่ามันง่ายดีใกล้ๆเก็บใบไม้ก่อนแล้วก็มาใส่ชื่อเศษครับอยากได้เบ็ดตกปลายังไม่ได้เลยโอ้โหไม้ยังเก็บไม่หมดต้นไม้ขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไรซ่อมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆดูดิแพนี่มันจะกว้างถึงไหนตืดโอ้โหคุณเฮียไม่มาช่วยผมเลยเหรอให้ผมทำคนเดียวเนี่ยซ่อมเป็นช่างอะเนาะต้องซ่อมอยู่คนเดียวโอ้โหอยู่ในแปลงอะไรเนี่ยอ๋อมันเป็นคือที่เลื่อยใช่ไหมเลื่อยแล้วเราต้องซ่อมตรงไหนอีกลูกศรตามลูกศรไปก็บอกให้ใส่ไม้ตรงนี้อีกน้ำไม้เราก็ได้มาอีกแล้วครับ100แล้วเฮ้ยใกล้จะได้แล้วเบ็ดตกปลาเดี๋ยวดูดิเบ็ดตกปลาได้ยังไม่ได้ครับขวานไม่เอาแล้วมั้งขวานเรามีแล้วอยากได้เบ็ดตกปลาไปแล้วลองไปหาหมอดูดิหมอจ๋าหมอพอมียาทำให้ผมมีแรงมั่งไหม50 บาทโอ้โหหัวใจผมไม่ต้องการถ้ารักผมต้องไม่เก็บตังค์ดิเฮ้ยนี่อะไรศาสตราจารย์เหรอศาสตราจารย์เดี๋ยวผมขอสร้างตรงนั้นก่อนนะศาสตราจารย์มันมีที่สำหรับตกปลาเยอะเลยนะแต่ว่าแต่ว่าเราจะมีลูกค้ามาตกปลาเราหรอมันก็มีแต่เราใช่ไหมที่ตกปลาโอ้โหต้องหาใบไม้อีก15 ใบ14ตรงนู้น15ตรงนี้14เป็นเท่าไหร่วะเกือบจะ30โอ้โหอาแปะขายอะไรอาแปะขายอะไรมันมีคนซื้อด้วยเหรอขายไม้ผมไม่ซื้อไม้หรอกผมมีไม้ที่ผมปลูกไว้แล้วแล้วผมก็จะต้องเอาใบไม้มาใส่นี้ตอนนี้ใบไม้ผมมี9เหลือ2เหลือ0เลยต้องเอาตรงนี้ก่อนอีก6ตรงนี้มี2 ต้นขี้เกียจไปไกลเดี๋ยวพอเราออกมามันก็จะโตใหม่เนี่ย3ตรงนี้ใบไม้หล่นชิปหายแทนที่จะได้ไม่เป็นไรเอาต้นนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวงอกขึ้นมาใหม่เฮ้ยได้เก็บตรงนี้ก่อนเนี่ยจ้องหน้าตาแบบนั้นผมไม่กลัวหรอกนะเลือดเรายังโอ้โหอะไรนะอะไรสีเหลืองอยู่บนหัวเรือเราคือเราต้องสร้างนี่ใช่ปะยังเหลืออีก8เอาอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรละอยู่อย่างนี้ไม่เอาผมไม่เอาไม้ผมต้องการใบไม้
ขึ้นมาก็ตัดต่อครับชึบว้ายสิ่งในกาวยังเหลืออยู่ใบหนึ่งขนาดได้มาเรียกอีก10 บาทเมื่อไรจะได้200วะจะได้เบ็ดตกปลาไปตกปลากินโอ้โหจนมาก250ตอนนี้ได้110 บาทเขาให้เราไปซ่อมตรงไหนโอ้เดี๋ยวเกือบไอ้หลามกินได้นะไอ้หลามอยู่ใต้ท้องเรือชิบหายแล้วลงไปทำไมอย่างนี้รู้สึกว่าแพเรามันกว้างโอ้โห20นี่ได้มาอีกแล้ว10 บาทพอโอ้โหทำไมเป็นไรที่อยากยุ่งแพเรากว้างมากเลยนะอ๋อเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะใบข้างหลังเรือโอเคไม้บนหลังกูนี่ไม่หมดสักทีได้10 บาทเขาบอกให้ไปซ่อมตรงโน้นโอ้เดินพาหลังตัวเองก็ไม่รอดโอ้ไม่หมดยังไม่หมดเฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างไปเหรอเฮ้ยไปไหนไม่ไปดิเฮ้ยเขาให้เราไปไหนมาที่เกาะเฮ้ยเรามาที่เกาะได้แล้วเหรอเฮ้ยให้เราไปไหนเนี่ยไปเอาอะไรให้เรามาทำอะไรตรงนี้ให้เราเอาไม้30แล้วก็เก็บใบไม้อีก20มาใส่ตรงนี้เฮ้ย30 20เดี๋ยวนับก่อนตอนนี้ได้อะไร30อะไร20อ่ะนึกจำไม่ได้แล้วไม้30อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนไม้30จริงด้วยพอดีใบไม้20เดี๋ยวใบไม้จะตามไปที่หลังเรามาสร้างบ้านไว้ที่นี่แล้วเราขาดไปไม้อีก5 ใบ3แล้วอีกเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่ออะไรวะชิบหายโอ้โหนี่จะสร้างอะไรอีกเนี่ย30 15 30 40 45ไม้30ใบไม้15 เมื่อไรจะได้ใบไม้วะเนี่ยเสร็จไปก็ให้ขึ้นไปข้างบนขึ้นได้เว้ยเขาให้เราไปทำอะไรอีกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยตายดีไม่ตายเว้ยเขาให้เราเก็บใบไม้อีกกี่ใบวะขึ้นไปใหม่ดิ
อึดอึดอึด20อ๋อให้เก็บไม้ใบไม้20หมดอ่ะกระโดดลงไปเลยแม่งไม่ตายอยู่แล้วนี่เอากระโดดไปชูบไม่ตายครับนี่เกมนี้มันเล่นสนุกเหมือนกันเล่นแล้วไม่ตาย20ใช่ไหมเดี๋ยวดิ19อ๋อ19ตัวบัลลุ่มทึม6 9แล้ว19โอเค19แต่ไม้อย่างเยอะ12อึดนี่เมียมาทำโอ้มีใบไม้ตกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปเก็บชืบเสร็จยังวะอุ้ยอะไรเนี่ยเราฟันได้ปะไม่ได้เฮ้ยมีเรือไหมเฮ้ยตรงนั้นไม่ใช่นะมันเลยที่ปฏิบัติงานโอ้โหมันมี2ที่อ่ะที่ต้องทำไปที่เรือครับไปที่เรือเอาตึงโชคดีกูไม่ตายตู้ไม่ตายครับตู้ไม่ตายเดินไปเรืออยู่ไหนวะกลับบ้านว่าlet's go กลับบ้านโว้ยเกมนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช้เน็ตโอ้โหเรามาถึงบ้านแล้วเพื่อนมาด้วยอย่างหนักแล้วเราต้องซ่อมอะไรไหมเนี่ยให้มันมีให้เราซ่อมไหมไม่มีแล้วหรอมีแต่ให้เราไปนู่นไปนี่มันให้เราไปไหนอีกอะไม่อยากไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหมันให้ไปซ่อมอะไรอีกแล้วภารกิจเยอะมากเลยฮะให้อ้วกมาซ่อมไอ้นี่แล้วโอเควันนี้เราขอเพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาทำการตัดต้นไม้แล้วก็สร้างนู่นสร้างนี่ต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ